สวัสดีครับคลิปนี้นำเสนอวิธีการแก้ปัญหากรณีที่คุณอัปเดต Windows 11 นะครับแล้วไม่สามารถใช้งาน USB-C Hub ได้ผมอัปเดตไปเรียบร้อยแล้วพอจะเสียบ USB-C Hub ตัวนี้เชื่อมต่อได้ชาร์จไฟได้จ่ายไฟเข้าได้ใช้งาน USB ได้แต่ว่าใช้งานในส่วนของจอขยายไม่ได้นะครับจอที่เป็นจอตัวนี้นะเวลาที่ผมเสียบที่เป็น VGA ไปจะไปออกจออีกจอหนึ่งไม่ได้นะครับก็แปลกดีเหมือนกันผมไม่เคยเจออาการนี้สิ่งที่ผมทำล่าสุดก็คือการอัปเดต Windows นะครับไม่ได้อัปเกรด ROM นะไม่ได้แฟลช BIOS หรืออะไรเลยอัปเดตแค่ Windows เข้าใจว่า Windows ตัวเนี้ยเขาไปอัปเดตไดรเวอร์บางอย่างหรืออาจจะไปแฟลช BIOS ร่วมด้วยอันนี้ครับผมไม่แน่ใจเท่าไหร่หรืออาจจะรีบูตทีหนึ่งแล้วก็ตัว BIOS แฟลชตัวเองก็ได้ ROM แฟลชตัวเองก็ได้นะครับแต่สิ่งที่เจอหลังจากอัปเดต Windows ทั่วๆไปแล้วใช้งาน USB-C Hub ไม่ได้บางอย่างนะครับให้ทำตามวิธีนี้ให้คุณรีบูตใหม่นะสั่งรีบูตแล้วก็ไปเข้า BIOS นะครับเดี๋ยวรอเขารีบูตขึ้นมาเนี่ยครับกด F2 เลยเพื่อที่จะเข้า BIOS นะผมไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออื่นอาจจะกด F9 หรือ F10 นะครับแต่ HP กด F2 นะเข้าแล้วเนี่ยครับ Enter System Diagnosis นะครับก็กด Exit ไปเลยนะครับออกจากการทดสอบนี่นะครับเขาเข้า BIOS มาแล้วสิ่งที่คุณต้องทำแล้วที่ผมทำมาแล้วหายนะครับก็จริงๆเราควรจะถอด USB-C Hub ออกก่อนออกหมดเลยนะโอเคนี่นะครับถอดพวก HDMI ออกก่อนจะได้ไม่กระพริบนะครับหลังจากนั้นคุณก็มา Restore Default เป็น ROM Default นะเป็นการเคลียร์ ROM นะครับเขาก็จะอัปเดต ROM อีกรอบหนึ่งนะครับเขาก็จะมี install system update อะไรของเขาสักอย่างหนึ่งเป็นการ restore ROM กลับไปเป็นค่าเริ่มต้นนะครับไอเดียนี้สามารถใช้งานได้กับคอมพิวเตอร์ทุกยี่ห้อนะครับบางทีอัปเดต ROM ผิดพลาดหรืออะไรก็แล้วแต่เขาควรจะกลับไปเป็นค่าเริ่มต้นนะครับตอนนี้เขาก็พยายามอัปเดต USB-C controller firmware นะครับเข้าใจว่าตัวนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะก่อนหน้านี้คือผมเจอปัญหาแล้วผมรีสโตร์กลับไปเป็นค่าเริ่มต้นนะครับตอนนี้ดูเหมือนว่าเขามีเวอร์ชันอัปเดตรออยู่มาดูกันว่าอัปเดตอีกรอบหนึ่งจะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับถ้าเป็นเหมือนเดิมอีกก็มาที่เมนูเดิมรีสโตร์กลับไปเป็นค่า default นะครับเดี๋ยวผมจะกด F2 เข้าไปดูอีกทีหนึ่งว่าเขาอัปเดตเสร็จแล้วเขาจะเป็นยังไงนะครับตัวนี้นะครับเป็นอัปเดต System and Support Device ก็คือพวก ROM แล้วก็ Driver นะครับถ้าเกิดมีปัญหาให้เข้ามาที่เมนูล่างสุดแล้วก็กด Enter ให้เขาเคลียร์ให้อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเรากลับไปดูว่าในตอนที่เราเข้า Windows เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมจะ Continue Boot ต่อนะครับโอเคก็จะเป็นการเข้า Windows นะครับผมก็จะต่อจอกลับมานะครับโอเคกลับมาแล้วเห็นหมดเลยนะครับเหมือนเดิมเหมือนก่อนหน้าที่จะพังถ้าเกิดพังหรือเชื่อมต่อไม่ได้ให้ใช้วิธี Restore ROM Default หรือเป็นการดึงเฟิร์มแวร์เวอร์ชันก่อนหน้านี้กลับมาแบบที่ผมทำนะครับลองทำดูนะก็เป็นไอเดียที่เอามาฝากเป็นวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับก็มาเพียงเท่านี้ท่านใดมีคำถามหรือติดตรงไหนคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวจะรีบมาตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ